สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กชาเขียวมัทฉะสูตรคัพเค้กเนื้อสปันเนื้อเค้กนุ่มละมุนอบแล้วหน้าไม่ยุบก้นไม่หดเป็นสูตรเค้กพื้นฐานต่อยอดได้หลายแบบตามต้องการวิธีการทำง่ายมากขั้นตอนไม่ยุ่งยากเราไปดูกันเลยค่ะอัตราส่วนผสมดูได้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะเริ่มจากการผสมมัทฉะกับนมเทผงมัทฉะลงไปในนมอุ่นใช้ที่ตีฟองนมตีจนมัทฉะละลายเสร็จแล้วพักนมมัทฉะไว้ก่อนต่อไปเรามาเปิดเตาวอร์มไฟโดยแจ็คใส่เนยลงไปเพื่อให้เนยละลายที่สำคัญอย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิเตาอบลงไปด้วยเพื่อความแม่นยำต่อไปเรามาเริ่มตีส่วนผสมกันเลยใส่ไข่ลงไปแจ็คใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำเปล่านมมัทฉะที่เราผสมไว้แจ็คไม่ใส่เกลือเพราะใช้เนยเค็มถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็ให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยจากนั้นร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมโดยร่อนผ่านกระชอนร่อนแป้งร่อนแป้งเสร็จแล้วให้เราป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อจากนั้นใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายใช้ไม้พายปาดส่วนผสมด้านข้างจากนั้นเราก็ไปเริ่มตีส่วนผสมกันเลยค่ะเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันแจ็คตีไปประมาณ1 นาทีจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมด้านข้างที่อาจจะยังไม่เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะเปิดสปีดความเร็วสูงตีส่วนผสมต่อใช้เวลาตีประมาณ5 นาทีจนกระทั่งส่วนผสมข้นและมีลักษณะสีอ่อนลงเมื่อครบเวลาแล้วก็หยุดเครื่องส่วนผสมที่ได้จะมีความข้นประมาณนี้ค่ะระยะเวลาการตีให้ขึ้นฟูและข้นอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้จากนั้นจะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่เนยละลายลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมดเนยละลายที่ใช้จะต้องยังมีความอุ่นค่อนไปทางร้อนใส่เนยละลายหมดแล้วจะปรับสปีดเป็นความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันประมาณ2 นาทีเมื่อครบ2 นาทีจะปรับลดความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีก1 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเสร็จแล้วให้นำส่วนผสมไปตักใส่ถ้วยแจ็คใช้เป็นถ้วยขันข้าวเบอร์8วางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220วันนี้แจ็คทำออกมาได้13ถ้วยนะคะแต่ละถ้วยจะตักให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ38 กรัมหรือประมาณ2 สกู๊ปไอศครีมเป็นสกู๊ปไอศครีมขนาดประมาณ5 เซนเสร็จแล้วอย่าลืมกระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบกันได้เลยอบที่อุณหภูมิ170 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ15 นาทีขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซตตัวจากนั้นจะนำออกจากถ้วยขันข้าวแล้วก็วางเรียงกันไว้บนตะแกรงรอให้ขนมเย็นเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสามารถนำไปตกแต่งได้ตามชอบเนื้อเค้กนุ่มมากอบแล้วไม่เป็นไตหน้าไม่ยุบก้นไม่หดข้อดีของการทำเนื้อเค้กสปันก็คือทำได้อย่างรวดเร็วขั้นตอนไม่ยุ่งยากไม่ต้องแยกไข่เนื้อเค้กมักจะไม่มีฟองอากาศขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ